หมาที่เขาเอามาปล่อยทิ้งนะคะดูสิยังเล็กอยู่เลยแต่ท้องอ่ะหันลำกล้องมาดิ ดูสิท้องเบอเริ่มเลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรเนาะเดี๋ยวจะพาไปหาหมอแล้วก็นี่มีแผลอีกมีคุณยายใจดีเขาจะรับเลี้ยงยังเล็กอยู่เลยนะแต่ให้บริษัทแม่ใจเอาไปรักษาให้หน่อยจะไม่รู้เกิดอะไรนี่ประมาณสัก2-3 เดือนได้แล้วเอาขึ้นรถเลยเอาขึ้นรถเลยเอาไปขึ้นรถเลยไปหาหมอกันเนาะไปหาหมอให้หมอรักษาหน่อยนะลูกนะโอ้โหท้องใหญ่มากเลยท้องค่ะก็ใหญ่แผลก็เป็นดูคุณยายใจดีจะขอรับเลี้ยงเอาไว้ไปหาหมอกันลูกไปหาหมอก่อนนะไปหาหมอกันค่ะคลินิกคุณหมอแล้วโอ้ยแม่ไม่อยากจะจับเลยท้องใหญ่มากเลยปมไปหมดเลยลูกเอ้ยคลินิกคุณหมอแล้ววันนี้ต้นข้าวมารายงานตัวนะคะอาการในวันนี้ทุกคนเห็นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงต้นข้าวยุบลงแล้วนะคะคางยุบลงแล้วพุงก็ยุบลงแล้วนะคะดีใจกับต้นข้าวไหมโดยแรงอธิษฐานของแฟนคลับ FC นะคะผู้ใจดีใจบุญที่ช่วยกันลุ้นให้ต้นข้าวผ่านวิกฤตนะคะแต่ยังไม่ผ่านวิกฤตนะทุกคนเพียงแต่ว่าท้องยุบลงนะคะเขาถ่ายเหลวไปเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ถ่ายพยาธิออกไปด้วย การที่ได้รับเลือดเข้าไปเนี่ยก็อาจจะช่วยดึงน้ำกลับเข้าไปได้คุณหมอบอกนะคะรอดูผลการตอบสนองอีกทีนึงนะแต่วันนี้ที่ได้เห็นแล้วว่าเมื่อวานที่คางบวมท้องบวมมากๆอ่ะมันยุบลงแล้วนะคะดีใจกับต้นข้าวไหมแต่ยังไม่แข็งแรงดีนะคะขอบคุณผู้ใจดีใจบุญนะคะที่เมตตาน้องต้นข้าวแล้วก็พี่น้องของเขาอีก3 ชีวิตรวมแล้วครอบครัวเขามี4 ชีวิตนะคะที่เราลุ้นอยู่นะเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวกันนะคะต้นข้าวมาชั่งน้ำหนักแล้ว
2 ตัวนะคะ ได้รับการถ่ายเลือดแล้ว น้องข้าวเหนียว น้องข้าวเจ้า2 ตัวนี้ถ่ายเลือดเรียบร้อยแล้วนะคะยังไม่เรียบร้อยกำลังถ่ายเลือดอยู่นะคะข้าวเหนียวก็ท้องป่องเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนข้าวเจ้าก็ไม่มีอาการท้องป่องนะวันนี้จะได้รับการถ่ายเลือดแล้ว จะได้เหมือนพี่ต้นข้าวเนาะสู้ๆนะคะข้าวข้าวดีแล้วแผลแห้งแล้วอันนี้หันพ่อหันมาหาพ่อก็เลยเก่งมากร่างกายแข็งแรงดีแล้วหน่อยลูกครับต้นข้าวเป็นข้าวมองนี่ก็ดีนะต้นข้าวมาขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมสมทบทุนช่วยต้นข้าว และก็พี่น้องของต้นข้าว ตอนนี้อาการของต้นข้าวยังไม่พ้นวิกฤตนะแต่ดีขึ้นนะคะ การบวมลดลงทั้งหน้าและท้องมีถ่ายพยาธิออกไปบ้างแล้วนะคะแผลที่หลังก็ยังไม่แห้งดีนะคะ แต่ไม่ได้ประทุเพิ่มกินอาหารได้นะคะ ท้องจากที่โตมากๆก็ยุบลงนะจากที่เราเคยเห็นเป็นอึ่งอ่างเลยก็ยุบลงแล้วจากที่แม่ใจอุ้มเขานะคะ น้ำหนักหนักมากตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีคาดว่าน่าจะหายไปหลายขีดเลยนะคะเพราะตอนที่เขามาเนี่ย3 โล 7นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งนะว่าเท่าไหร่ต้องขอบคุณมากๆเพราะศักดิ์แม่ใจก็จะดูแลรักษาต้นข้าวอย่างดีคุณหมอดูแลดีเยี่ยมมากเลยนะคะไม่ต้องกังวลนะเราจะผ่านพ้นวิกฤตรักษาต้นข้าวให้หายให้รอดปลอดภัยให้ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่สมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวต้นข้าวน้องต้นข้าวนะคะเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะดูสดใสขึ้นแล้วค่ะแต่ยังไม่ล่าเริงนะหน้าตาเห็นชัดเจนว่าความบวมไม่มีแล้วเดี๋ยวแต่ท้องที่ยังป่องอยู่เล็กน้อยหนูเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็พี่น้องหนู3 ตัวเป็นเพศเมียนะคะต้นข้าวรายงานตัวนะคะใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะจากหมาท้องยุบจากหมาท้องโตตอนนี้ก็ยุบแล้วเหลือแค่กินยาให้ครบนะคะเหลือแค่กินยาให้ครบเท่านั้นก็จะเป็นปกติแล้วหมดเชื้อของโรคพยาธิเม็ดเลือดแล้วนะคะ มีใครอยากรับเลี้ยงไหมมีใครอยากรับเลี้ยงแจ้งมาเลยนะครับต้นข้าวเป็นตัวผู้ครับหรือจะเลี้ยงทั้ง3-4พี่น้องเขาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ